บ้านคนไทยไม่เอาไม่เป็นไรให้เขาก่อนเร็วก่อนแล้วตามคิวดีนะถ่ายดีนะเอาล่ะนี่ซื้อตะโก้กับมันจะเอาชมพู่ไหมอ่ะชมพู่หวานมากก็ถม100เป็นเจนะคะเจจะเป็นมะระเห็ดไข่มะระนี่ลูกเดือยอีกไก่อบซอสจ้าที่ละ6ร้อนข้าวหวานนะคะ แล้วก็ชีสปกติ15 บาท150
ไปหน่อยนะคะ คุณพี่ขอจับไปหน่อยจับไปหนึ่งอ่ะ บาทเท่าไหร่ค่ะดูแค่กระดูกตรงนี้ไปตัดมาทำไหมคะ3 กล่อง ทานข้าวขาหมูประทัดทองด้านนี้ด้านนี้ทานผลไม้หนุนแทนนะครับ ก่อนได้นะคะถามตรงนี้นะจ๊ะขอเลขท้ายเนี่ย ก็2 ของ ครับ อันนี้นะคะอยู่ที่ ติดไปเดี๋ยวหาว่าร้านกับข้าวเด็กเขา ไข่เฟิร์สค่ะ ทานสายตา เท่าไหร่ก็ร่วมได้นะคะ อันนี้เราไหนคะสวัสดีปีใหม่นะคะขอบคุณค่ะตัวเองเอาเนื้อไหนบอกเลยอ๋อเดี๋ยวใช่ไอ้นั่นค่ะพี่กล้วยนะ
จาก5ก่อนมาเลย80เซลเลยจาก2ก็เป็น80เซลชมเธอเอาไว้ใหม่ไปเลยในถุงรีบเลยสวยไม่ยาวไม่สั้นเธอใส่ได้ไม่ไหนแล้วไม่ต้อง3ลูกเธอไม่ใส่ได้เองได้100เนี่ยเสียไม่หมดมา80 บาททองมาเถอะ โอเคครับ และทานข้าวขาหมูพระจันทร์ทองด้านนี้ทานหมูกำลังดีทานเนื้อไม้ใส่ไส้สาอย่าเพิ่งแล้วก็เอาลูกอย่างนั้นเลือกเลยหยิบข้าวอย่างหนาอย่างบางที่มืออย่างหนาอย่างบางอยู่นี่จ้าจ้าหากินได้ครับผมชอบอร่อยพี่เอาไปยอผลไม้กระปีแล้วก็นะจ๊ะแม่นะครับได้เลยการเรียนนะแล้วก็นะเลยจ้า3 ห่อจ้าแบบนี้ได้3 ห่อไหมครับตัดรวมเลยนะร้อนเลยต้องบอกว่ากินได้นะคะนี่แค่พอเราแผ่นตัดรวมเลยไหมคะมันนุ่มๆเลยรับประกันความฉ่ำไว้ค่ะ2 แผ่น 30 รวมได้ตัดเลยกระเทียมร้อนๆนะคะ มีชีสอย่างเดียวที่แผ่นเรียงเลยค่ะอันนี้เป็นเส้นเจจ้ะเส้นเจแล้วเพิ่มอีก20 บาทรับอะไรดีครับรับอะไรดีครับผม